สยามผักตบชวาที่เรามักพบเห็นตามคูคลองนั้นใครจะรู้บ้างว่าไม่ได้มีถิ่นกำเนิดในประเทศไทยหากแต่ถูกนำเข้ามาจากอินโดนีเซียเมื่อร้อยกว่าปีก่อนในสมัยรัชกาลที่5ดังนั้นเจ้านายฝ่ายในที่ตามเสด็จประพาสอินโดนีเซียเห็นพืชชนิดนี้มีดอกสีม่วงสวยงามจึงขอนำผักตบชวามาปลูกที่ไทยบ้างโดยแรกเริ่มใส่อ่างดินเลี้ยงไว้หน้าสนามวังสะปทุมแต่เลี้ยงไว้ไม่ถึงเดือนผักตบชวาก็แตกหน่อขยายกอจนแน่นสะจนต้องนำไปแจกจ่ายให้กับเจ้านายและขุนนางต่างๆต่อมาเมื่อเกิดน้ำท่วมในพระนครผักตบชวาเหล่านี้จึงหลุดลอยออกไปตามแม่น้ำลำคลองกระจายและแพร่พันธุ์อย่างกว้างขวางจนถึงปัจจุบันและนี่คือแรกมีที่สยาม